วันนี้เราขี่มาที่นี่อีกครั้งเพื่อจะมากินกาแฟชอบไหมโอเคค่ะและวันนี้ถือเป็นโอกาสดีของเรามากที่ได้มีโอกาสจิบกาแฟแลเรือประมงซึ่งเป็นโอกาสที่หาได้ไม่ให้นัก